รื่องของการให้ความช่วยเหลือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่นะคะอย่างกองทัพเรือค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมแบบ100%เลยนะคะทั้งเรื่องของกำลังพลทั้งเรื่องของทีมแพทย์ก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ที่ประสบภัยพายุโซนร้อนปลาบึกนะคะเฮลิคอปเตอร์แบบซีฮอคค่ะพร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงทั้งหมดรวม4ลำที่ร่วมในภารกิจบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลถูกนำมาสาธิตวิธีการช่วยชีวิตประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุจากภัยพิบัติพายุโซนร้อนปลาบึกที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะคะภายหลังจากที่พลเรือเอกลือชัยรุตติผู้บัญชาการทหารเรือยกระดับความปลอดภัยขั้นสูงสุดเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ด้วยเรือหลวงจักรีนฤเบศรถูกกำหนดให้เตรียมความพร้อมทั้งกำลังพลยุทโธปกรณ์ทีมแพทย์ที่จะออกไปช่วยเหลือประชาชนทันทีที่ได้รับคำสั่งกรณีเกิดภัยพิบัติเกิดผลกระทบจากวาตภัยและอุทกภัยค่ะวิธีการเคลื่อนย้ายนะคะเฮลิคอปเตอร์จะบินไปรับผู้ป่วยกลางทะเลหรือชายฝั่งเมื่อได้รับการร้องขอแล้วก็จะลำเลียงขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรซึ่งจะมีแพทย์พยาบาลประจำเรือคอยรับอยู่ค่ะแล้วก็จะลำเลียงลงลิฟต์มาที่โรงพยาบาลสนามเพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดแยกผู้บาดเจ็บให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะนอกเหนือจากเรือหลวงจักรีนฤเบศรปฏิบัติการหมู่เรือเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลก็ได้มีการเตรียมเรือหลวงอ่างทองและเรือหลวงมกุฎราชกุมารที่จะเดินทางไปร่วมปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพลเรือเอกนพดลสุภากรผู้บัญชาการกองเรือยุทธการบอกกับทีมข่าวของเรานะคะว่าภารกิจครั้งนี้เรือหลวงจักรีนฤเบศรจะเป็นกำลังหลักในการช่วยเหลือมีเรือหลวงอ่างทองและเรือหลวงมกุฎราชกุมารคอยสนับสนุนภารกิจกองทัพเรือนำทีมแพทย์กว่า20ชีวิตรวมถึงพยาบาลทหารกว่า900นายคอยไปช่วยเหลือประชาชนนะคะที่ประสบภัยพิบัตินอกจากนั้นยังมีถุงยางชีพพระราชทานจากมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายำยากสภากาชาติไทย 1,600 ชุดไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยค่ะนอกจากเรือหลวงจักรีนฤเบศรแล้วภารกิจในครั้งนี้กองทัพเรือได้จัดเรือหลวงอ่างทองและเรือหลวงมกุฎราชกุมารออกเดินทางควบคู่กันพร้อมด้วยชุดแพทย์สนามก็พร้อมในการปฏิบัติหน้าที่นะคะผู้บัญชาการทหารเรือมีคำสั่งให้พลเรือตรีชวินเวียงวิเศษเป็นผู้บังคับหมู่เรือเฉพาะกิจป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลในครั้งนี้ภารกิจนี้เป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุโซนร้อนปลาบึกที่พัดผ่านภาคใต้ตั้งแต่ช่วงนี้นะคะ 3-4-5 มกราคมเนี่ยเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องคือปลายทางอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราชจากเดิมภารกิจนี้เป็นเรือหลวงอ่างทองและเรือหลวงมกุฎราชกุมารแต่สุดท้ายภายหลังจากผู้บัญชาการทหารเรือยกระดับการช่วยเหลือขั้นสูงสุดก็เลยเปลี่ยนเป็นเรือหลวงจักรีนฤเบศรนำทัพควบคู่กับเรือหลวงอ่างทองและเรือหลวงมกุฎราชกุมารค่ะทั้งหมดมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ใช้เวลาไปถึงจุดหมายปลายทาง15 ชั่วโมงนะคะครับ